นี่ครับตะเกียงเจ้าพายุของเพื่อนสมาชิกส่งมานะครับนี่ครับอ๋อเขาแยกชิ้นส่งมาครับเป็นตะเกียงหลายยี่ห้อรวมกันนะครับนี่ครับกระเช้าเป็นตาห่านหัวนอกเป็นกอรี่นี่ครับเดี๋ยวก็จะรื้อทำระบบนะครับคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ